ายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลผู้มีคุณูปการต่อวงการปศุสัตว์ไทยรางวัลเชิดชูเกียรติและรางวัลนักสัตวบาลดีเด่นประจำปี 2561 มีดังต่อไปนี้นายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตผู้มีคุณูปการต่อวงการปศุสัตว์ไทยนายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตอายุ57 ปีสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสัตวแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมปศุสัตว์มีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อการผลิตปศุสัตว์ของประเทศเป็นผู้กำหนดนโยบายในโครงการรักษาเสถียรภาพราคาไข่ไก่โดยใช้หลักบริหารจัดการตลอดห่วงโซ่การผลิตให้ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนในราคาที่เกษตรกรและผู้บริโภคพึงพอใจโดยไม่ใช้งบอุดหนุนจากรัฐผลักดันแผนรับมือโรคอหิวาแอฟริกาในไทยให้เป็นวาระแห่งชาติและบริหารจัดการป้องกันอย่างเข้มแข็งรวดเร็วได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการเฝ้าระวังป้องกันโรคและเตรียมพร้อมเผชิญเหตุกำกับดูแลการทบทวนการบริหารจัดการนมโรงเรียนทั้งระบบให้เป็นเอกภาพมีประสิทธิภาพลดความซ้ำซ้อนจัดสรรสิทธิ์และพื้นที่จำหน่ายให้โปร่งใสและเป็นธรรมนอกจากนั้นยังสามารถขยายตลาดส่งออกสัตว์ปีกแช่แข็งไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วยการสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการตรวจสอบรับรองและตรวจสอบย้อนกลับของกรมปศุสัตว์ด้วยผลงานเชิงประจักษ์จึงได้รับรางวัลนิสิตเก่าดีเด่นปีพุทธศักราช 2562 จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รางวัลความเป็นเลิศด้านกระบวนการคุณภาพและนวัตกรรมด้านบูรณาการการบริการและภาพรวมมาตรฐานการบริการจากคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการนอกจากนั้นยังดำรงตำแหน่งนายกสัตวแพทย์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ปี 2557 ถึง 2558 นับได้ว่าเป็นผู้มีผลงานดีเด่นก่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้าต่อวงการปศุสัตว์เป็นผู้นำที่มีคุณธรรมจริยธรรมอุทิศตนในการทำงานให้แผ่นดินอย่างต่อเนื่องจึงสมควรได้รับการยกย่องให้เป็นผู้มีคุณูปการต่อวงการปศุสัตว์ไทยรางวัลเชิดชูเกียรติประจำปี 2561 นายสุรชัยสุทธิธรรมอายุ 72 ปีสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ปริญญาโทจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ปัจจุบันเป็นนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติมีผลงานก่อให้เกิดประโยชน์ต่อวงการปศุสัตว์อย่างต่อเนื่องมุ่งมั่นยกระดับการผลิตสุกรของประเทศโดยประสานความร่วมมือทางเทคโนโลยีการผลิตสุกรกับต่างประเทศร่วมผลักดันการแก้ปัญหาราคาสุกรตกต่ำรณรงค์การบริโภคเนื้อสุกรและปรับลดการผลิตผลักดันให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการนโยบายพัฒนาสุกรและผลิตภัณฑ์ร่วมผลักดันการส่งออกสุกรมีชีวิตไปยังประเทศเพื่อนบ้านและส่งออกเนื้อสุกรไปยังญี่ปุ่นรัสเซียและสหภาพยุโรปปกป้องอาชีพการเลี้ยงสุกรของไทยโดยร่วมคัดค้านการนำเข้าเครื่องในสุกรสดการนำเข้าเนื้อและชิ้นส่วนสุกรคัดค้านการเข้าร่วมเป็นภาคีสมาชิกความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกร่วมระดมทุนสร้างระบบ Biosecurity ป้องกัน ASF ตามแนวชายแดนลาวกัมพูชานอกจากนั้นยังได้ทำงานเพื่อสังคมได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่ปรึกษาในคณะกรรมการต่างๆของภาครัฐเป็นสมาชิกสภาจังหวัดชลบุรีกรรมการสหกรณ์ปศุสัตว์ชลบุรีรองนายกเทศมนตรีเมืองบ้านบึงนับได้ว่าเป็นผู้อุทิศตน
ปฏิบัติหน้าที่อันเป็นประโยชน์ต่อวงการปศุสัตว์และส่วนรวมมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางจึงขอยกย่องเชิดชูเกียรติและผลงานเพื่อเป็นเกียรติสืบไปรองศาสตราจารย์ดร.โชคมิเกตโสรกุลอายุ 69 ปีสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสัตวบาลจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยซิดนีย์ออสเตรเลียและปริญญาเอกด้านอาหารสัตว์จากมหาวิทยาลัยจอร์จออกุสต์เยอรมนีปัจจุบันเป็นอาจารย์พิเศษสาขาวิชาสัตวศาสตร์คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยพะเยามีผลงานก่อให้เกิดประโยชน์ต่อวงการปศุสัตว์เป็นผู้ร่วมโครงการอนุรักษ์โคขาวลำพูนจัดหาแม่พันธุ์มาใช้ในการวิจัยซึ่งต่อมาเป็นฝูงตั้งต้นในโครงการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์พื้นเมืองของกรมปศุสัตว์เป็นผู้ริเริ่มการทำก๊าซชีวภาพด้วยถุงพลาสติกจนนำไปประยุกต์ใช้อย่างแพร่หลายเป็นหัวหน้าทีมงานวิจัยด้านการพัฒนาการเลี้ยงโคขุนคุณภาพเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและขยายผลสู่การจัดตั้งกลุ่มเป็นสหกรณ์โคขุนดอกคำใต้จำกัดและอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรตั้งแต่จัดตั้งกลุ่มในปี 2557 จนถึงปัจจุบันก่อให้เกิดการสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่พร้อมทั้งนำวิชาการด้านการผลิตโคเนื้อสุกรไก่พื้นเมืองโดยใช้วัสดุทางการเกษตรถ่ายทอดสู่เกษตรกรรายย่อยกลุ่มภาคเหนือตอนบน2อย่างต่อเนื่องนับได้ว่าเป็นผู้สร้างผลงานก่อให้เกิดประโยชน์ต่อวงการปศุสัตว์เป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไปจึงขอเชิดชูเกียรติและผลงานเพื่อเป็นเกียรติสืบไปนายอิทธิพลเผ่าไพศาลอายุ 58 ปีสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสัตวศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นปริญญาโทด้านโภชนศาสตร์สัตว์เคี้ยวเอื้องมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการสำนักพัฒนาอาหารสัตว์กรมปศุสัตว์เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการประสานความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนทำให้เกิดหนังสือความต้องการโภชนะของโคเนื้อไทยเป็นฉบับแรกในปี 2551 มุ่งมั่นพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตน้ำนมโคด้วยการจัดการอาหารสัตว์อย่างเป็นรูปธรรมริเริ่มแนวคิดจัดตั้งศูนย์บริการอาหารสัตว์สำหรับเกษตรกรรายย่อยเพื่อแก้ปัญหาคุณภาพน้ำนมดิบและสร้างเครือข่ายกลุ่มผู้ผลิตข้าวโพดพร้อมฝักโดยเชื่อมโยงระบบการผลิตการขนส่งการแปรรูปและการตลาดครบวงจรทำให้แม่โคผลิตน้ำนมได้เพิ่มขึ้นมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานสามารถลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มรายได้จนได้รับรางวัลเลิศรัฐปี 2561 จากคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการและนำไปสู่นโยบายปลูกข้าวโพดทดแทนข้าวนาปรังของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยความคิดริเริ่มมีผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อวงการปศุสัตว์อุทิศตนในการทำงานราชการและส่วนรวมเพื่อความก้าวหน้าของประเทศชาติอย่างต่อเนื่องจึงขอเชิดชูเกียรติและผลงานเพื่อเป็นเกียรติสืบไปนายพรหมพิริยะสอนสิริอายุ 51 ปีสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสัตวศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตบางพระปัจจุบันเป็นเจ้าของกิจการสอนสิริฟาร์มควายไทยเดิมเลี้ยงควายเพื่อส่งประกวดจึงเลี้ยงแบบประณีตเพื่อให้ได้พ่อแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์สวยงามต่อมาเริ่มรีดนมควายไทยและพัฒนาการเลี้ยงเพื่อผลิตควายไทยให้มีโครงสร้างสูงใหญ่สามารถให้ทั้งเนื้อทั้งนมจนปัจจุบันมีควายทั้งหมด
250 ตัวเน้นความสะอาดของโรงเรือนมีที่รองนอนและติดตั้งระบบพ่นน้ำช่วยคลายร้อนลดความเครียดแม่ควายไทยให้นมวันละ 5-6 กิโลกรัมแต่รีดเพียง 3 กิโลกรัมที่เหลือเก็บไว้เลี้ยงลูกรีดนมด้วยเครื่องวันละครั้งนาน 6 เดือนนำน้ำนมไปพาสเจอไรซ์ใส่ขวดขนาด 180 ซีซีขายในราคา 50 บาทอีกส่วนนำไปทำโยเกิร์ตขายถือเป็นนมควายไทยเจ้าแรกของประเทศนอกจากนั้นยังทำงานเพื่อส่วนรวมเป็นนายกสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยในปี 2559 ถึง 2561 ร่วมสนับสนุนกิจกรรมด้านการส่งเสริมและพัฒนาควายไทยกับกรมปศุสัตว์อย่างสม่ำเสมอรับนักศึกษาเข้าฝึกงานในฟาร์มเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยผลงานการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์สัตว์พื้นเมืองไทยก่อให้เกิดผลดีต่อวงการปศุสัตว์เป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไปจึงขอเชิดชูเกียรติและผลงานเพื่อเป็นเกียรติสืบไปรางวัลเชิดชูเกียรติด้านพัฒนาสังคมประจำปี 2561 นายเดชา สิริพัฒน์อายุ 72 ปีสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสัตวศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเริ่มประกอบอาชีพด้านปศุสัตว์โดยรับราชการกรมปศุสัตว์ 5 ปีจากนั้นเป็นผู้จัดการฟาร์มเลี้ยงสัตว์อีก 8 ปีจึงลาออกมาทำงานด้านสังคมเป็นผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีเพื่อสังคมและเป็นประธานมูลนิธิข้าวขวัญในปัจจุบันได้ทำงานอุทิศตนช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่องเป็นกรรมการมูลนิธิหยาดฝนประธานเครือข่ายเกษตรกรรมทางเลือกรองประธานมูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืนกรรมการมูลนิธิส่งเสริมการจัดการความรู้เพื่อสังคมได้รับคัดเลือกเป็นปราชญ์ชาวบ้านจนได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์กรมวิชาการเกษตรรางวัลเกียรติยศคนค้นคนอวอร์ดรางวัลแทนคุณแผ่นดินอวอร์ดเครือเนชั่นกรุ๊ปโล่เกียรติคุณจากนิตยสารหมอชาวบ้านรางวัลศิษย์เก่าเกียรติยศจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นรางวัลสุริยเทพทองคำจากมหาวิทยาลัยรังสิตนับได้ว่าเป็นผู้ประสบความสำเร็จในด้านพัฒนาสังคมมีผลงานเชิงประจักษ์เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางจึงขอมอบรางวัลเชิดชูเกียรติด้านพัฒนาสังคมเพื่อเป็นเกียรติสืบไปนักสัตวบาลดีเด่นสายวิชาการประจำปี 2561 รองศาสตราจารย์ดร.สกร คุณวุฒิฤทธิรนอายุ 46 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีโทและเอกสาขาสัตวบาลด้านปรับปรุงพันธุ์สัตว์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปัจจุบันเป็นรองศาสตราจารย์และดำรงตำแหน่งหัวหน้าหน่วยพันธุศาสตร์สัตว์เขตร้อนชื้นประจำภาควิชาสัตวบาลคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีผลงานด้านการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและพัฒนาศักยภาพทางพันธุกรรมสัตว์เผยแพร่ทั้งในประเทศและต่างประเทศจำนวนมากร่วมประเมินความสามารถทางพันธุกรรมโคนมกับองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยจัดทำหนังสือค่าการผสมพันธุ์โคนมอสค.เป็นประจำทุกปีและพัฒนาไปสู่ความร่วมมือด้านปรับปรุงพันธุ์โคนมประเทศภูฏานและเมียนมานอกจากนั้นยังได้จัดระบบพัฒนาปรับปรุงพันธุ์สุกรโคเนื้อกุ้งกุราดำปลานิลและปลาทับทิมร่วมมือกับสวทช.และเอกชนนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์แอปพลิเคชัน MeatX มาใช้ประเมินคุณภาพเนื้อโคจากภาพถ่ายนับได้ว่าเป็นผู้มีผลงานก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาอาชีพการผลิตสัตว์เศรษฐกิจของประเทศจนเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิที่ปรึกษาบรรณาธิการ
และคณะกรรมการโครงการต่างๆในสถาบันการศึกษาหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมมีวิริยะอุตสาหะเสียสละอุทิศตนในการทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวมสมควรได้รับการยกย่องให้เป็นนักสัตวบาลดีเด่นประจำปี 2561 นักสัตวบาลดีเด่นสายวิชาชีพประจำปี 2561 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ไพบูลย์ใจเด็ดอายุ 67 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีโทด้านสัตวศาสตร์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นปัจจุบันเป็นอาจารย์พิเศษสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชที่ปรึกษาบริษัทเอกชนด้านโคเนื้อโคนมและอาหารสัตว์เขียวเอื้องมีความเชี่ยวชาญในการผลิตโคนมการจัดการบริหารโรงงานแปรรูปนมการผลิตและการตลาดครบวงจรการผลิตกระบือนมแพะนมนกกระจอกเทศการผลิตโปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยสอนทางสัตวศาสตร์เป็นผู้มีความคิดริเริ่มคิดค้นการทำแร่ธาตุก้อนในปี 2528 หญ้าหมักเกลือในถัง Reuse ปี 2546 และครีมสูญขาวโคและแพะในปี 2546 นอกจากนั้นได้อุทิศตนช่วยเหลือสังคมเป็นบรรณาธิการวารสารสัตวบาลร่วมยกร่างพระราชบัญญัติวิชาชีพสัตวบาลที่ปรึกษาชมรมนมสร้างชาติผู้ทรงคุณวุฒิในคณะอนุกรรมการบริหารการผลิตกลุ่มสินค้าปศุสัตว์ที่ปรึกษาคณะกรรมการสภาเกษตรกรแห่งชาตินับได้ว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ไพบูลย์ใจเด็ดได้ประกอบอาชีพทางด้านปศุสัตว์สร้างสรรค์ผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อวงการปศุสัตว์อุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและสังคมต่อเนื่องโดยตลอดจึงขอยกย่องให้เป็นนักสัตวบาลดีเด่นประจำปี 2561 เพื่อเป็นเกียรติสืบไปนายเรวัตหไทยสัตยพงศ์อายุ 62 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีสัตวศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตบางพระปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการบริหารสายธุรกิจอาหารสัตว์บริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชนประสบความสำเร็จในวิชาชีพจนได้รับความไว้วางใจให้ปฏิบัติหน้าที่รองกรรมการผู้จัดการบริหารเขตประเทศสหพันธรัฐรัสเซียและกรรมการผู้จัดการเขตประเทศตุรกีก่อนกลับมาดำรงตำแหน่งปัจจุบันนอกจากนั้นยังอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเป็นประธานโครงการรณรงค์การบริโภคไข่ไก่ของสมาคมผู้ผลิตผู้ค้าและส่งออกไข่ไก่เพื่อกระตุ้นให้คนไทยหันมาบริโภคไข่ไก่เพิ่มขึ้นเป็นที่ปรึกษาสมาคมผู้ผลิตผู้ค้าและส่งออกไข่ไก่และสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติเป็นอุปนายกสมาคมผู้เลี้ยงไก่พันธุ์แห่งประเทศไทยกรรมการสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตบางพระเป็นวิทยากรให้ความรู้และสร้างแรงบันดาลใจแก่ผู้นำรุ่นใหม่ในเครือ CP และนักศึกษาสัตวบาลในสถาบันการศึกษาด้วยผลสำเร็จในการประกอบอาชีพมีผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อวงการปศุสัตว์ในส่วนรวมเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมรับผิดชอบต่อสังคมจึงขอยกย่องให้เป็นนักสัตวบาลดีเด่นประจำปี 2561 เพื่อเป็นเกียรติสืบไปนายชัชวาลมณีทัพอายุ 59 ปีจบการศึกษาระดับปริญญาตรีสัตวศาสตร์
มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปริญญาโทด้าน Dairy Science จากมหาวิทยาลัยเคมเทนเยอรมนีปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้จัดการธุรกิจเกษตรบริษัท F&N Dairy Thailand มีผลงานสร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์ต่อวงการปศุสัตว์ริเริ่มระบบการส่งเสริมการเลี้ยงโคนมภาคผู้ประกอบการก่อตั้งทีมส่งเสริมการเลี้ยงโคนมจากกลุ่มบริษัทเอกชนริเริ่มระบบการตรวจยาปฏิชีวนะและเม็ดเลือดขาวในน้ำนมและผลักดันให้เป็นมาตรฐานระดับประเทศออกแบบระบบการล้างเครื่องรีดนมแบบง่ายจนได้รับรางวัล Thailand Kaizen Award นอกจากนั้นยังเป็นนายกสมาคมอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์อาหารนมไทยรองเลขานุการสภาอุตสาหกรรมที่ปรึกษาชุมนุมสหกรณ์โคนมแห่งประเทศไทยกรมปศุสัตว์และกรมส่งเสริมสหกรณ์ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์โคนมกรรมการวิชาการมาตรฐานฟาร์มโคนมกรรมการสมาคมคุณวุฒิวิชาชีพอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยความคิดริเริ่มและทำคุณประโยชน์แก่ส่วนรวมอย่างต่อเนื่องเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมจึงขอยกย่องให้เป็นนักสัตวบาลดีเด่นประจำปี 2561 เพื่อเป็นเกียรติสืบไปนายวชระเตชะสัตยาอายุ 46 ปีจบการศึกษาระดับปริญญาตรีสัตวบาลจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัท VCF Group จำกัดประกอบอาชีพการเลี้ยงสุกรครบวงจรต่อยอดธุรกิจของครอบครัวจนกิจการก้าวหน้าอย่างมั่นคงขยายกำลังการผลิตสุกรมากขึ้นนำระบบไบโอแก๊สมาใช้ในการผลิตไฟฟ้าลดต้นทุนลดการใช้พลังงานและนำของเสียไปใช้ประโยชน์ในการปลูกพืชไร่แจกจ่ายกับชาวบ้านข้างเคียงเพื่อลดการใช้ปุ๋ยเคมีสร้างโรงงานอาหารสัตว์ด้วยเทคนิคการควบคุมขั้นสูงและการตรวจสอบวัตถุดิบอย่างครบวงจรเพื่อควบคุมคุณภาพของสินค้านอกจากนั้นได้เล็งเห็นความสำคัญและสนับสนุนการศึกษาโดยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในการปรับปรุงหลักสูตรสัตวศาสตร์เป็นอาจารย์พิเศษด้านการผลิตสัตว์การผลิตอาหารสัตว์และบริจาคโรงเรือนสุกรทดลองให้กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนสนับสนุนทุนการศึกษาแก่เด็กยากจนในจังหวัดราชบุรีปีละ100 ทุนตั้งแต่ปี 2551 จนปัจจุบันสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันโดยบริจาคโรงเรือนไก่ไข่ให้กับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารจังหวัดแพร่และพิษณุโลกด้วยความสำเร็จในการประกอบอาชีพเป็นที่ประจักษ์แก่สังคมและวงการธุรกิจเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมและรับผิดชอบต่อสังคมจึงขอยกย่องให้เป็นนักสัตวบาลดีเด่นประจำปี 2561 เพื่อเป็นเกียรติสืบไป